นี่ครับเดินทางมาถึงมวยในคู่รองครับฝ่ายแดงเพชรท่าเรืออกิจเกษมนะครับน้ำเงินกล้องพยัคฆ์โตราชทันยิมฝ่ายแดงก็เนี่ยครับเสียเอ789ไทเกอร์ขึ้นไปถอดมงคลให้ด้วยตัวเองครับส่วนฝ่ายน้ำเงินครับมีคุณสมานสุธรรมาพิวัตรนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนทองครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ขึ้นไปถอดมงคลให้กับกล้องพยัคฆ์โตราชทันยิมครับผู้รองกางเกงสีแดงเพชรท่าเรือสอบสิทธิ์หนุ่มน้อยแหมโดนขาครับมีอาการไหมครับกล้องพยัคฆ์ออกมาชกในเกมตั้งรับแม่แต่ว่าอาวุธยังหนักน่ากลัวครับวงในขวางไว้ขึ้นคอได้ไหมไม่ยังเจอขวางยังตีกันไม่ได้กรรมการแยกเลยครับนี่ครับตอนนี้เป็นฝ่ายแดงแล้วครับเพชรท่าเรือครับติดเข้าไปครับเพราะยกที่แล้วนี่อยู่ห่างนิดหน่อยแล้วทักนี่ครับเชือกกันเวทีมีปัญหาเล็กน้อยครับกรรมการพักเบรกสักครู่ครับตามกันต่อเลยครับเทียบเป็นฟุตบอลแล้วนี่ครับเริ่มครึ่งหลังครับรูปเกมผ่านไปครึ่งทางแล้วตอนนี้นี่ครับกลางยก3เครื่องก็ยังร้อนอยู่เหมือนกันครับโอ้ยมาชุดใหญ่เลยครับไฟน้ำเงินกล้องพยัคฆ์ครับบอกว่าเสียเวลาไปเยอะอยากจะปิดเกมเร็วเลยครับพี่อาลีพยายามเดินเบียดเลยนะครับต่อยหมัดแล้วก็เตะจ่อยางมาดูวงในเพชรท่าเรือก็พยายามจะปล้ำในนะครับไม่สนกล้องพยัคฆ์เดินขยับเดินชนโอ้โหเอาเตะซ้ายแทงซ้ายแทงแต่ละดอกก็เนื้อเหมือนกันเพชรท่าเรือคอยไล่แขนนะครับแล้วก็แทงโต้เกมการชกนี่ถือว่ายังแลกกันสนุกนะครับถึงวินาทีนี้ครับก็ยังเหลืออีก1นาทีนะครับยกนี้ยก3ครับได้พักกันไปหลายนาทีโอ้ยต่อยท้องครับรัวกำปั้นนี่น่ากลัวเลยนะครับกล้องพยัคฆ์เพชรท่าเรือใช้เหลี่ยมหักเททิ้งไปครับหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้ยทำไมดูนานจังนะครับเพราะว่าพักไปซ่อมเชือกเดินโดนดักแทงครับตีตอนนี้เปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับเพชรท่าเรืออยู่ห่างไม่ได้เททิ้งไปเลยครับอยู่ห่างนี่มันโดนหมัดมันโดนเจาะล่างครับพี่บอลนี่ครับมาว่ากันต่อกลางเวทีนี่ครับลงทุนใหม่เพชรท่าเรือโอ้โหนี่ครับคออยู่ไหนขอเปลี่ยนติดชิดในก่อนแต่ว่าน้ำเงินครับกล้องพยัคฆ์ในแกก็ตีสู้เลยครับพี่อาลีเรียกว่าพยายามไล่แขนแล้วก็ตีสู้เหมือนกันไม่ยอมต้องใช้ความใหญ่ห่มไปเรื่อยแล้วนะครับตอนนี้เพชรท่าเรือต้องชนอย่างเดียวไปอยู่นอกไปยืนคุยนี่โอ้โหซ้ายนี่เจ็บทุกดอกเลยมาแล้วครับขยับเข้าไปมีหมัดหน้าคอยแย่ด้วยทำลายจังหวะไว้โอ้ยแทงลูกนี้มาดูกันนะครับเกมการชกทีมงานของเพชรท่าเรือนี่บอกให้ชนอย่างเดียวให้เดินอย่างเดียวโอ้โหนี่ครับไม่สนแล้วครับเครื่องติดยก4เครื่องติดกรรมการแยกออกมาก่อนถือว่าสนุกเร้าใจครับคู่นี้ผัดกันรุกผัดกันรับแยบไว้ครับยังเดินเพชรท่าเรือแต่หลุดซ้ายขึ้นไปมาซ้ายอีกทีหนึ่งคู่นี้จะออกหน้าไหนครับจะออกหน้าไหนหลุดซ้ายครับแต่ว่ายังยกบังได้โอ้โหบีบหัวใจครับโอ้โหดูว่ากล้องพยัคฆ์เองก็เก่านะครับอาศัยจังหวะไม่บุงบานเลือกออกนะครับดูว่าเพชรท่าเรือขยับเข้าไปซ้ายนี่เริ่มทำงานได้ดีตั้งแต่ในช่วงปลายยกที่4แล้วครับโอ้โหเอาแล้วครับยกนี้ครับเสียจังหวะล้มไปครับเพชรท่าเรือเวลายังเหลือให้กับนักมวยทั้งคู่นะครับทั้งเพชรท่าเรืออกิจเกษมแล้วก็กล้องพยัคฆ์โตราชทันครับอีก2นาทีกว่าๆนะครับใครจะเป็นผู้ชนะซ้ายไปครับนี่ครับซ้ายละนองซ้ายขอนแก่นนี่ครับแดงเน้นมาเป็นชุดเลยครับกล้องพยัคฆ์แต่ว่าตอนนี้ตะคุบไว้กรรมการแกะออกมาก่อนแยกออกมาว่ากันใหม่กลางเวทีครับดูว่าเพชรท่าเรือนี่เดินเตะซ้ายอยู่ดีๆนะครับไปโดนเจาะยางนี่ออกอาการสะดุ้งให้เห็นเลยนะครับโอ้โหดอกเดียวนี่ชัดเจนเลยกล้องพยัคฆ์ชกง่ายเลยครับแต่ก็ยังไม่ยอมนะครับพยายามจะเบียดเข้าหาดูว่าเพชรท่าเรือนี่ต้องมีหมัดมีศอกมาช่วยแล้วครับพยายามจะเหวี่ยงครับเพชรท่าเรือครับไล่ต้อนครับแต่ว่าโอ้โหยังวนอยู่ครับกล้องพยัคฆ์ติดเชือกแล้วหมัดโดนไหมครับยังไม่เป็นเป้านิ่งครับกล้องพยัคฆ์วันนี้ถูกทางถูกส่งครับฝ่ายน้ำเงินมีคุณสมานสุธรรมาพิวัตรนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลครับขึ้นไปรับนี่ครับกรรมการหันไปชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับกล้องพยัคฆ์โตราชทันยิมครับ